อาซานนะครับผมบวกไปเดือนเลยเข้าห้องน้ำแล้วมีคนมาให้สลามด้วยเราจะทำอย่างไรได้ยินเสียงอาซานจากข้างนอกหรือเราได้ยินเสียงคนที่เข้ามาละซามเลยกุ้มแต่ก็ให้คนอื่นเราได้อยู่ในห้องน้ำแต่เรายินเสียงเราจะทำยังไงหรือเราอยู่ในห้องน้ำด้วยอาจารย์แต่คนข้างนอกเนี่ยจามจ้อยมาเขาก็กล่าวอัลฮัมดุลิลละเราอยู่ในห้องน้ำเนี่ยเราจะทำอย่างไรจะรับได้ไหมยะฮัมมุกัลลอฮ์อะไรเงี้ยหรือทำยังไงถ้ารับได้ขนาดไหนครับครับท่านรอซูลสอนเราอย่างนี้นะท่านหญิงไอชารายงานว่าการปฏิบัติของท่านรอซูลเป็นอย่างนี้การรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยัซกุรุลลอฮะอะลากุลิอะฮยานิฮิท่านรอซูลจะรำลึกถึงอัลลอฮ์ในทุกสภาพการที่ท่านอยู่แปลว่าในห้องน้ำท่านก็นึกถึงอัลลอฮ์แต่นึกถึงไหนในหัวใจท่านจะอยู่ในสภาพที่มียูนุบหรือไม่มียูนุบท่านก็นึกถึงอัลลอฮ์จะมีฮัดัสเล็กหรือฮัดัสใหญ่ท่านก็นึกถึงอัลลอฮ์แปลว่าปัญหาที่พี่น้องถามมาเนี่ยได้ทั้งหมดเลยรับอาซานได้แต่ให้ในใจซิกรุลลอฮ์ได้ในใจขอดุอาได้ในใจใครจามกล่าวยะรฮัมมุกัลลอฮ์ได้อยู่ในใจแม้กระทั่งเราจามเองเนี่ยกล่าวได้อัลฮัมดุลิลละห์ในใจอย่าไปกล่าวเป็นคำพูดออกมาก็แล้วกันทำในใจได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราออกจากห้องน้ำเนี่ยทำไมเราถึงมีซุนนะให้กล่าวคำว่ากุฟรอนะกะข้าพเจ้าขออภัยโทษต่อพระองค์ขออภัยโทษต่อพระองค์เพราะอะไรเพราะในขณะที่เราอยู่ในห้องน้ำเนี่ยเราไม่ได้ทำในสิ่งที่เราได้ทำเป็นปกติเช่นพอเราคงให้อัสสลามุอะลัยกุมวะลัยกุมุสสลามเนี่ยเราก็ต้องสลามจะให้เขาได้ยินด้วยเราเนี่ยนี่เราไม่ได้ทำหรือเราอาซานเนี่ยเราก็ออกจากห้องน้ำก็ได้กล่าวกุฟรอนะกะขออภัยโทษต่อพระองค์นะที่เราได้หยุดการซิกรุลลอฮ์แบบที่ปกติเราทำไปชั่วขณะ